ต่างฝ่ายต่างดอกเดียวบินทั้งคู่นะโอ้โหแบบนี้ท่าทางแล้วน่าจะเป็นฝ่ายคิโครุได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีร่างโคลนด้วยนั่นเองเนาะแต่ว่าก็ต้องใช้เครื่องสุดท้ายสู้เอาล้วนๆเลยไม่รู้ว่าจะมีจำนวนที่รอดไปถึงหน้าป้อมได้หรือเปล่านะถือว่าสูสีใช้ได้เลยสวัสดีครับมาว่าผมเป็นคอนอชแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับในโคลาโบไคจูหมายเลข8เรายังเหลือเรนเจอร์อีก1ตัวที่ยังไม่ได้ทำการรีวิวในร่างที่สุดของเขาครับนั่นคือเจ้าคิโครุนั่นเองเนาะในร่าง9ดาวแม็กซ์นะครับพรสวรรค์ตีบวก2ศักยภาพตีบวก 1,500 แล้วก็ P100 อีกต่างหากนั่นเองโดยจุดเด่นหลักของเจ้าคิโครุนั้นก็คือเป็นสายไวที่ยืนระยะไกล380จุดและมีสกิลบัฟที่ช่วยส่งเสริมดาเมจทางคริให้แรงมากยิ่งขึ้นพร้อมกับสกิลดาเมจที่ใช่ว่าจะเบานะครับแรงใช่เล่นและยังมีความสามารถ9ดาวให้เลือกเป็นกันหยุดเวลา5วิที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันแบบสุดๆจะได้ไม่กลัวการถูกหยุดและปล่อยตัวได้อย่างไหลลื่นแถมพรสวรรค์นั้นยังช่วยเสริมสร้างดาเมจทางคริให้แรงมากยิ่งขึ้นไปอีก1ขั้นด้วยการโจมตีสายพลังที่มีพลังชีวิตมากกว่า 70% นะครับผมทำให้ดาเมจโจมตีปกติเพิ่มขึ้นอีก3เท่านอกเหนือจากสกิลบัฟนั่นเองนะครับซึ่งมีโอกาสการติดสูงมากในระดับถึง 80% กันเลยทีเดียวรวมทั้งยังมีความสามารถเป็นเฮือกสุดท้าย plus ที่ช่วยเสริมทางคริเมื่อมันตายไปอีก1ขั้นครับผมจะช่วยให้พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองจะเห็นได้ว่าข้อดีหลักๆของมันเนี่ยมาจากดาเมจล้วนๆเลยนั่นเองครับผมส่วนข้อเสียเนี่ยก็จะมาจากเรื่องอื่นๆแทนนั่นเองครับข้อที่1เลยคือเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าสกิลดาเมจของเจ้าคิโครุนี้นั้นไม่มีดีบัฟเจ๋งๆเหมือนกับตัวอื่นเลยเช่นลดหลบสกิลลดต้านสกิลซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรนเจอร์ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในการจัดการฝ่ายตรงข้ามลงได้ดีมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเน้นสกิลดาเมจกันเป็นหลักเนาะทางคริเนี่ยจะมีแค่มูลกับป่าเท่านั้นซึ่งไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งลดพลังป้องกันทางกายภาพด้วยซ้ำไปมันก็ตีแป๊บเดียวสายพลังล่วงกันเป็นผักเป็นปลาอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแถมดีบัฟอีก1อันก็คือหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบที่เอามาเคาน์เตอร์เจ้าอาร์เนียที่มีสกิลบัฟยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบออกไปไม่ว่าจะเป็นลดหลบลดต้านอะไรพวกนี้เนี่ยถามว่าโอเคไหมก็โอเคแหละแต่ว่าเห็นผลการใช้งานชัดเจนไหมก็ไม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นส่วนเสริมซะมากกว่าแถมไม่มีคอมโบความสามารถหลักอย่างพันหน่วยหรือว่าหยุดเวลา5วิด้วยซ้ำไปทำให้ภาพรวมการใช้งานเรนเจอร์ตัวนี้ดูธรรมดาทั่วๆไปนะครับผมสามารถพบเห็นได้จากเรนเจอร์ตัวอื่นด้วยซ้ำไปไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรในตัวเป็นพิเศษนั่นเองหากเปรียบเทียบกับเจ้า Power ที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะยืนที่อยู่ในจุด400นะครับแล้วก็สกิลดาเมจนี้มีลดต้านดีบัฟค่อนข้างเจ๋งเนาะแล้วก็มีปวดใบอีกต่างหากนั่นเองเนาะส่วนสกิลบัฟนี่อาจจะไม่ได้เน้นไปทางครีสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีเพิ่มพลังโจมตีเหมือนคิโครุนั่นเองแล้วแต่ว่าก็บัฟตีหมู่ได้เหมือนกันครับเพิ่มความเสี่ยงให้กับป่าตีคริหมู่ได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแถมยังมีคอมโบความสามารถหลักอย่างเพิ่มแร่1,000 หน่วยหากจะเอากลับมาใช้ก็ยังต้องเลือกใช้มันอยู่ดีนั่นเองแต่ก็แลกกับการที่เจ้า Power นี้นั้นยังโดนหยุด5วิได้นะครับไม่เหมือนคิโครุที่เราสามารถเลี่ยงจากการเลือกความสามารถเป็นกันหยุดเวลา5วิได้นั่นเองเนาะและอีกหนึ่งข้อสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปคือสกิลที่2นี้ครับเจ้า Power คูลดาวน์อยู่ที่6วินาทีเท่านั้นแต่ว่าคิโครุคูลดาวน์เต็ม9วินาทีเลยนั่นเองเนาะอันนี้อาจจะไม่ค่อยแตกต่างมากเพราะว่ามีตัวบัฟรีเซ็ตอยู่ในทีมนั่นเองเนาะแต่ว่าเรื่องของระยะความกว้างสกิลนี้มีผลแน่นอนครับ Power สกิลดาเมจนี้กว้าง460จุดครับเพิ่มความกว้างสกิลไปอีกจากสกิลบัฟของโซจิอย่างนี้ก็ทำให้กว้างหลัก 500-600 จุดกันได้เลยแต่ว่าคิโครุนั้นไม่ใช่ครับมันกว้างแค่400จุดเท่านั้นครับบัฟโซจิเพิ่มยังไงก็ไม่เท่ากับ Power ที่กว้างมากกว่าอยู่ดีถึง60จุดในเบื้องต้นนั่นเองเนาะทำให้ดูแล้วเนี่ยเจ้า Power อาจจะเข้ากับเมตายืนไกลได้ดีมากกว่าเพราะว่าเอื้อมมือกระทืบไปถึงกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเป็นเจ้าคิโครุเนี่ยอาจจะไม่ถึงในจุดที่เราตั้งความหวังเอาไว้ได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไปเล็กน้อยให้เราเลือกใช้งานละกันเนาะซึ่งก่อนที่เราจะไปใช้การเราใส่เกียร์จะหนักจะเต็มเหมือนเคยนะครับชิ้น1สมาร์ทโฟนของโซจิเนื่องจากเราไม่มีเกียร์ไฟเนาะสำหรับ ID นี้ก็เลยขอใช้เกียร์ที่ใกล้เคียงละกันเนาะ
เป็นพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีแน่นอนช่องกลางครับหมวกของลอยหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดท่าปิดท้ายด้วยถุงมือจันตาครับต้านสกิลเจาะทักษะลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมเองทำให้เซตัสนะตอนนี้เป็นหลบ100จากพรสวรรค์ขั้นที่2ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้านสกิลทะลุ100ลดคูลดาวน์1จุดและลดแร่3จุดนั่นเองเนาะบวกกับบัฟประจำเดือนมีลดแร่ลดคูลดาวน์ปล่อยตัวไหลลื่นอย่างแน่นอนนั่นเองฉะนั้นไม่รอช้ามาเทสที่ด่าน396มาตีกับบอลนกนิดนึงว่าท่าทางการออกสกิลเป็นอย่างไรกันนั่นเองเนาะแร่182เท่านั้นนะครับผมให้บอลนกเดินออกมากันเล็กน้อยจากนั้นปล่อยออกไปเลยผมคิโครุบัฟหน้าป้อมไปก่อนจากนั้นเดินเข้าตำแหน่งกระทืบลงไปด้วยขวานครับผมดอกเดียวบินทันทีน่าสมกับเป็นเรนเจอร์ยุคใหม่ที่ให้เซตัสมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนั่นเองถัดมาเทสที่ด่าน408เรื่องความแม่นยำสกิลกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรปล่อยคิโครุออกมาเลยครับบัฟหน้าป้อมไปก่อนนะครับผมจากนั้นเดินเข้าตำแหน่งตีปกติทางคริแต่ยังไม่คริหมู่เพราะว่าตัวมันกว้างแค่200จุดเท่านั้นนะครับไม่เหมือน power ที่บัฟคริหมู่กว้าง250จุดนั่นเองหรือแม้กระทั่งกับปะก็250จุดเหมือนกันนะปล่อยอีกตัวเลยออกสกิลดาเมจมาโดน 3-4 ตัวใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ได้แย่แต่อย่างใดอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ในการใช้งานและมาปิดท้ายที่ด่าน444เทสกับบอสแลบนิดนึงว่าคิโครุจะตีกี่ทีแตกนะครับเรื่องความแรงโน1แม้บอสขึ้นพลาดไม่เป็นไรรอบแรกหลบได้ตีคริไปก่อนแล้วกันอีกสักเปี้ยงไหมยังพลาดอยู่ไม่เป็นไรครับผมตีคริจะตายเอาแล้วเนี่ยนะไม่ต้องพึ่งดาเมจสกิลก็ได้มั้งครับผมนะโอ้โหคริรัวๆครับจังหวะนี้บัฟคริหมู่ไปอีกยังไงจะบอสตายเลยไหมเอาเรารอดูคริบอสจนตายเลยแล้วกันดีไหมครับผมนี่ไงไม่ต้องออกสกิลด้วยซ้ำตายให้เห็นเรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่เราอยากเห็นดาเมจทางสกิลขออีก1รอบละกันมาคิโครุบัฟหน้าป้อมไปก่อนนะครับผมตัวที่2ก็ตีคริไปขอสกิลมาเลยได้ไหมคริอย่างเดียวมาครับสกิลโดนแล้วด้วยรอบนี้ทีเดียวแตกครับผมเมื่อใส่อัปเกรดธาตุคู่กับเจาะทักษะเหมือนกับเจ้า power เป๊ะๆเลยแล้วถ้าผมถอดถุงมือเจาะทักษะออกใส่แค่เกียร์กระดิ่งคริสต์มาสผลลัพธ์การตีบอสแลบจะเหมือนเดิมหรือเปล่าปล่อยคิโครุออกมาเลยนะครับผมบัฟหน้าป้องไปก่อนจากนั้นเดินเข้าตำแหน่งเจอบอสไม่เป็นไรตีปกติไปเราปล่อยเพิ่มแล้วกันมาเลยลูกสับลงไปที่กลางใจจะเห็นได้ว่าติดหัวบอส1ทีแล้วก็ยังไม่ตายผมต้องมีซ้ำด้วยคริหรือด้วยดาเมจสกิลอีก1ครั้งนั่นเองถ้าเกิดว่าบอสจะเหลือเลือดปริมอยู่หน่อยนึงนะครับให้ต้องตีเพิ่มอีก1ครั้งนั่นเองนะครับถึงจะเอาลงครับยังไม่ตายในดอกเดียวเหมือนกับ power เป๊ะๆเหมือนกันนะต่อมาลองจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับคู่แรกขอเจอเป็นธาตุไฟเสมอทั้งธาตุอย่างไหวพริบเจ้าจิ๋นซีนั่นเองนะครับใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุและใส่เจาะทักษะนะครับปล่อยคิโครุออกไปก่อนเลยครับการที่เราไม่หยิบตัวชนมารับจรวดไม่รู้คิดถูกคิดผิดแต่ลองเทสดูก่อนละกันแต่ว่ารอบสังหารลอยมาแล้วครับสำหรับเจ้าจิ๋นซีความสามารถสวนมาคิโครุก็ตายแล้วก็คือสุดท้ายความสามารถสวนกลับไปยังไม่ได้ออกสกิลสู้กันเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยซ้ำนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยความสามารถสวนกันล้วนๆครับจังหวะนี้ถ้าจินซีจะบัฟอมตะมันก็จะมีสิทธิ์รอดจากทางคริเหมือนกันเพราะว่าอมตะตีไม่ทะลุครับเพราะไม่มีความสามารถเหมือนกับปะนั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ต่างฝ่ายต่างไม่ได้ตีกันปกติเลยนะครับผมความสามารถสู้กันล้วนๆนะอมตะเรากดแช่ไปนิดนึงแล้วกันเราจะได้เสมอภาคกันทั้ง2ฝั่งนะแล้วยังไงคริหายกันหมดนะครับผมต่างฝ่ายต่างดอกเดียวบินทั้งคู่นะโอ้โหแบบนี้ท่าทางแล้วน่าจะเป็นฝ่ายคิโครุได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีร่างโคลนด้วยนั่นเองแต่ว่าก็ต้องใช้เครื่องสุดท้ายสู้เอาล้วนๆเลยไม่รู้ว่าจะมีจำนวนที่รอดไปถึงหน้าป้อมได้หรือเปล่านะถือว่าสูสีใช้ได้เลยนะครับยังไงดีจังหวะนี้โอ้โหก็ดูสิจินซีไม่ได้เข้าตำแหน่งเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับส่วนคิโครุก็ไม่ได้ออกสกิลตีสักเท่าไหร่เหมือนการตีทางคริล้วนๆนะตามข้อได้เปรียบในเครื่องสุดท้ายของมันนั่นเองก็เป็นสภาพที่น่าจะยาวจนจบนะครับต่อมาจับมาเจอกับไหวพริบธาตุน้ำอย่างเจ้าโซจิกันบ้างครับใส่โดยนอนใส่อัปเกรดท่าใส่เจาะทักษะแล้วก็มีหลบสกิลแน่นอนติดมาด้วยคราวนี้คิโครุแพ้ทางท่าเต็มไม่รู้สภาพจะออกมาแบบไหนแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็ยังเป็นไหวพริบอยู่ทางคริเครื่องสุดท้ายยังไงก็แรงครับน่าจะเอาโซจิลงได้ด้วยการโจมตีปกติซะมากกว่านี่คริทีเดียวบินตามคาดนะแต่ว่าโซจิมันยืนไกลนะครับผมก็กระทืบลงมาทีเดียวน่าจะแตกเลยตัวลูกไฟนี่คือน่าจะติดเครื่องไปหมดแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมเพราะว่า
พอเฮือกหมดปุ๊บก็ตายเลยนั่นเองนะไม่ต้องรอดาเมจมาเติมในทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ลูกไฟนี้มันบังตัวหัวกะโหลกอยู่นะครับก็เลยมองไม่เห็นนั่นเองเนาะเอายังไงดีครับโอ้โหเกือบจะได้เข้าตำแหน่งใช้สกิลอยู่บ้างแต่สุดท้ายก็เฮือกสุดท้ายล้วนๆนะครับพอโซจิมันยืนไกลแล้วออกสกิลรัวๆครับแผงหลังเดินออกจากหน้าบ้านก็คือโดนตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับตายเฮือกสุดท้ายดูสิเนี่ยเห็นไหมไม่เหมือนจินซีนะครับที่ต้องเดินเข้าตำแหน่ง300จุดระยะยืนมันต่างกันนั่นเองนะครับตัวโซจิก็เลยได้เปรียบกับคิโครุอย่างมากเองเนาะทั้งระยะยืนทั้งเรื่องธาตุนะครับต่อมาจับมาเจอกับไหวพริบธาตุไม้อย่างเจ้ารูเดียสกันบ้างครับใส่โดนแน่นอนใส่อัพเกรดธาตุแต่ผมไม่ได้ใส่เจาะนะรอยคิโครุออกมาเลยครับรอบนี้เราชนะทางธาตุแบบเต็มดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่าเนาะแต่อยากรู้ว่ารูเดียสยิงสว่านมาจะเปี้ยงเดียวจอดไหมเราสับขวานไปทีเดียวฟื้นพลังเลยนะแล้วก็จรวดยิงมารัวเกินนะครับคิโครุนี่กระเด็นรัวจากจรวดล้วนๆนะครับผมดูติดเครื่องสุดท้ายหมดเลยรูเดียยังไม่ทันตีสักนะโอ้โหแต่ว่าถ้าตีเข้าไปก็คือพลาดนะครับผมเพราะว่าเราชนะทางท่าก็จะหลบเก่งหน่อยครับสำหรับสกิลมันแล้วก็โดนหยุด5 วิรัวด้วยขออีกทีซิรอบนี้ขอสายพลังมารับจรวดนิดนึงนะครับผมโอ้โหจรวดยิงรัวซะเหลือเกินมารูเดียยิงสว่างให้พี่เห็นหน่อยผมอยากรู้ว่าคิโครุโดนไปจะเป็นยังไงนะครับตัวที่แพ้ทางธาตุนะยังไงรูเดียยิงหน่อยดิเหมือนจะโดนอะควาใบจนไม่ได้ยิงหรือเปล่าวะเนี่ยมาแล้วครับจรวดนัดแรกโดนไหมโดนแล้วนี่ตายไหมไม่รู้เฮือกสุดท้ายอยู่โอเคเฮือกสุดท้ายพึ่งเฮือกนะครับแสดงว่าเมื่อกี้นี้ยังไม่ตายนะครับผมโดนดอกเดียวเข้าไปนะเวอร์ชั่นไม่มีเจาะทักษะถ้าเป็นท่าที่ตัวเราชนะทางแล้วถ้ารู้เดี๋ยวเราใส่เจาะทักษะลงไปเพิ่มอะไรจะยังดอกเดียวบินได้หรือเปล่านะครับผมมาลองเทสกันนิดหนึ่งมารูเดียบัฟเอาตะไปก่อนจะได้ไม่โดนตีทางคริสวนกลับมาโอเคนี่ชัดเจนดอกเดียวเครือกสุดท้ายทันทีนะเมื่อกี้นี้ยังต้อง2ดอกนะครับผมดอกแรกยังติดใบอยู่ยังไม่ตายต้องเบิ้ลอีกดอกหนึ่งถึงจะเครือกสุดท้ายติดนั่นเองโอเคชัดเจนต่อมาจับมาเจอกับสายว่องไวธาตุไฟอย่างเจ้า power กันบ้างครับใส่ด้วยนอนใส่อัพเกรดธาตุใส่เจาะทักษะไหนดูซิไฟไหนจะได้คว้าชัยไปครองครับแต่ส่วนตัวคิดว่าคิโครุเพราะมันมีเครือกสุดท้าย plus นั่นเองเนาะโอกาสการติด 100% เต็มแต่ power มันไม่มีนะครับผมยังไงซิทุบมาดอกเดียวบินไหมไอสัญลักษณ์นี่คือตายแล้วหรือยังไม่แน่ใจคอยสังเกตนิดนึงอยู่ดีกระเด็นตายเลยไหมกระเด็นตายไหมอยู่ดีกระเด็นตายโอเคแสดงว่าดอกเดียวบินเหมือนกันนะครับค่อนข้างรุนแรงเพราะใส่เจาะทักษะทั้งคู่เนาะฝ่ายเราก็ตีเขาทีเดียวบินเหมือนกันแล้วก็โอ้โหเครื่องสุดท้ายทางครีนี่ดุดันจริงๆครับสำหรับคิโครุนะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วถ้าให้เราพูดกันนะผมจะเห็นได้ชัดว่าคิโครุนี่เทไปทางครีค่อนข้างมากกว่าทาง power นั่นเองนะครับผมก็ power นี่ค่อนข้างเน้นไปทางสกิลมากกว่านั่นเองนะครับออโต้กันต่อเนื่องไปเราช่วยกดกันนิดนึงครับผมไหนดูซิสุดท้ายก็น่าจะเป็นอย่างที่เราคิดนะทางครีมันก็ไม่ใช่เบาๆนะครับผมยังไงซิตีไปเรื่อยๆครับ power ก็จะลดจำนวนลงส่วนคิโครุก็จะมาเติมเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็น่าจะเป็นตามที่เราคิดครับสกิดป้อมเรียบร้อยป้อมแตกชนะไปลำดับถัดมาจับมาเจอกับว่องไวมืดอย่างกับปะกันบ้างครับผมตัวตึงทางคริโดยเฉพาะเลยเป็นเซตเกียร์เมตาปัจจุบันเลยก็ว่าได้นี่ครับมีขวานอันใหม่ไหนดูซิคิโครุจะพอต่อกันกับปะได้หรือเปล่านะครับผมเอาแค่พอหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วกับปะมันยืนไกลกว่ายังไงก็ได้เปรียบนะแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าติดเครื่องสุดท้ายแล้วสามารถเดินไปตีคืนได้ไหมตีคืนได้ด้วยครับมีระยะเวลามากพอครับเพราะว่าเครื่องสุดท้ายติดนานถึง7 วินาทีนะทำให้กองหลังบางส่วนยังรอดตายและเดินมาได้ระยะหนึ่งด้วยแต่ว่าถ้าจะหวังทางสกิลใต้ทางจะยากครับเพราะกับปากก็บัฟคริหมู่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ไม่มีทางได้ออกสกิลสวนแน่นอนนะครับน่าจะได้แค่คือสุดท้ายคริสวนอย่างเดียวมากกว่าซึ่งบางคนอาจจะได้ยินมาว่าคิโครุเนี่ยสามารถบัฟให้เจ้ากับปะได้เนาะก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมแม้สกิลบัฟมันเนี่ยจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมลองเปรียบเทียบดูได้นะครับก็จะเห็นได้ว่าก๊อปกันมาเลยแต่ว่ากับปะเนี่ยได้เพิ่มเติมคือดาเมจทางคริสูงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าแม้สกิลมันจะทับกันเป๊ะๆไม่ต้องหวังพึ่งคิโครุก็ได้แค่กับปะตัวเพียวๆก็ได้บัฟแต่อย่าลืมนะปัจจุบันเนี่ย
เวลาเราใส่เซตเกียร์เนี่ยระยะโจมตีครับผมปล่อยออกมาปุ๊บก็คือเคลื่องแตงกวาเลยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้บัฟหน้าป้อมสักเท่าไหร่เนาะทำให้สกิลบัฟนี้ไม่ค่อยได้ออกบ้างบางทีนะครับผมก็อาศัยคิโครุที่มันบัฟหน้าป้อมอยู่ตลอดเนี่ยเพิ่มความสม่ำเสมอให้กระปะไม่ได้ตีคริหมู่ตั้งแต่ดอกแรกๆนั่นเองครับผมถือว่าเป็นการทำเกมเริ่มต้นได้ด้วยดีนั่นเองครับถือว่าเอามาบัฟได้อยู่เหมือนกันนะจากนั้นลองจับมาเจอเจ้ายอตัวชนเมตาธาตุไม้ที่เราชนะทางธาตุเวอร์ชั่นพรตันด้วยนั่นเองนะครับผมใส่ทั้งโดยแน่นอนใส่หลบสกิลแน่นอนครับหลบ100ต้าน100ไหนดูซิคิโครุจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังกันหรือเปล่าตอนเทสร่างไฮเปอร์นี่ติดเครื่องสุดท้ายตีทีเดียวยอลงไปนอนเลยนะผมทางครินะแต่อันนี้ไม่รู้จะเป็นไปตามที่เราคาดคิดหรือเปล่าและยังคงเป็นเหมือนเดิมครับผมโอ้โหได้คริหมู่ด้วยนะครับเวลาเครื่องสุดท้ายเพราะว่ามันตอนก่อนตายเนี่ยมันได้รับบัฟอยู่และก็ถ้าบัฟยังไม่หมดมันก็ยังคริหมู่ได้อันนี้ชัดเจนมากๆเนาะตอนเทสร่างไฮเปอร์เราไม่ได้เทสตรงจุดนี้เราเทสตอนที่มันเครื่องสุดท้ายแล้วมันไม่ติดบัฟแล้วนั่นเองแต่ว่าถ้ามันก่อนเครื่องสุดท้ายติดเนี่ยมันได้บัฟและยังคงอยู่เนี่ยนะบัฟยังไม่หมดมันก็ยังตีหมู่ได้นั่นเองครับเมื่อกี้ยอก็ล้มเป็นผักรัวๆท่านมาจะมาเจอกับท่าน้ำที่เราแพ้ทางกันบ้างเจ้าอักควานะครับยังคงมีคนใช้งานเพื่อคอมโบหยุดเวลา5 วิอยู่เนาะใส่โดยแน่นอนครับใส่หลบสกิลแน่นอนหลบ100ต้านครบ100ไหนดูซิว่าเราจะเอาอักควาลงหรือเปล่าร่างไฮเปอร์นี่เอาไม่ลงนะครับผมก็ร่างกระดองอาจจะดูดีขึ้นไหมด้านตีโบติทางคริหรือว่าทางสกิลถ้าหากจะยังเอาไม่ลงง่ายๆนะโอ้แต่ว่าพอเครื่องสุดท้ายนี่คือเอาลงในพริบตาอยู่เหมือนกันขนาดที่เราแพ้ทางธาตุยังเห็นได้ชัดขนาดนี้โอ้โหร่าง9 ดาวแม็กต่างกับร่างไฮเปอร์ชัดเจนมากครับผมตรงที่เอาอะควาลงได้ด้วยนี่แหละเนาะแต่ว่าต้องเป็นเครื่องสุดท้ายเนาะทางคริเวอร์ชั่นยังไม่ตายนี่เหมือนจะยังแรงไม่พอนะครับผมก็ชัดเจนนะแต่ว่าอความมีบัฟอมตะก็จะน่าจะตีทั้งชาตินะผมก็จะตีเข้าบ้างนั่นเองเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันพอเอาอความลงได้อยู่แถมอีกสักหนึ่งตัวละกันเนาะตัวชนสายพลังธาตุน้ำเหมือนกันแล้วก็พึ่งมาสดๆร้อนๆในโคราโบนี้อย่างคาฟการเองเนาะใส่โดยนอนครับใส่หลบ100ต้าน100มีหลบสกิลแน่นอนตัวนี้ถึกกว่าอควาอย่างแน่นอนครับผมแล้วก็ใหม่เอี่ยมอ่องแบบนี้ที่โครุจะเอาลงได้หรือเปล่าครับมาชมไปพร้อมกันครับผมไม่เคยลองเทสเหมือนกันสับขวานไม่โดนครับเพราะเราแพ้ทางธาตุฝั่งข้างก็จะหลบค่อนข้างเก่งนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าทางครินี่เหมือนจะแตกบ้างไหมขึ้นคิรัวๆแต่เราไม่รู้ว่ามันตายบ้างหรือเปล่าไงพายุออกไปก่อนนิดนึงแล้วกันนะโอ้มีตายเห็นเกิดขึ้นแล้วครับเมื่อกี้นี้น่าจะติดเครื่องสุดท้ายแต่ว่าสัญลักษณ์มันบังมองไม่เห็นนะครับผมสำหรับคาฟกาและยังไงต่อดีจังหวะนี้คิโครุติดเครื่องรัวๆนะครับผมก็ถือว่าดาเมจแรงอยู่แต่ว่าถ้าขวานสับธรรมดาเหมือนจะไม่เข้านะต้องพึ่งเครื่องสุดท้ายเหมือนกับการตีอควาเมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็เจ้าคาฟกาไม่มีบัฟอมตะเหมือนอควาด้วยก็ตีเข้าได้แบบเต็มไม่ต้องหวังพึ่งความสามารถเหมือนกับเจ้ากัปปะนั่นเองนะครับที่ตีทะลุทุกอย่างนะเสียดายถ้ามันมีตีทะลุทุกอย่างด้วยนี่น่าใช้มากกว่านี้เยอะเลยเพราะว่าอุตส่าห์เด่นไปทางคริขนาดนี้แล้วนั่นเองเนาะคาฟกาก็มีตายเกิดขึ้นเป็นช่วงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างถึกเป็นพิเศษเลยจากนั้นลองจับมา PVP แบบทีกันบ้างในลีกระดับเพชร2นั่นเองเนาะอาจจะไม่สูงมากเพราะนี่เพิ่งรีเซ็ตลีกมาไม่นานนะครับผมทีมที่เจอก็โอเคอยู่ในระดับใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับผมนี่คือทีมที่เราเอาไปต่อสู้นั่นเองครับไปลุยแล้วกันโนคิโครุใส่มาเรียบร้อยนะครับอยู่ทางด้านซ้ายสุดเลยปล่อยไปเลยเลสโกออโต้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยมันปล่อยนิดนึงตอนเริ่มต้นนะโอเคอมตะไปก่อนครับเพราะฝั่งตรงข้ามกดแช่มาแล้วยังไงต่อดีจังหวะนี้ก็คิโครุครับผมได้ทำการออกทางคริรัวมากนะครับก็ขึ้นคริตลอดเวลาเลยด้วยครับผมจังหวะนี้โอ้โหเอาเรื่องจัดนะแต่ว่าก็เรียบร้อยครับผมยอแป๊บเดียวร่วงนะครับจังหวะนี้ยังไงดีมาถึงหน้าบ้านเขาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหมือนจะโดนยื้ออยู่นะครับเราเล่นเมตายืนไกลเป็นหลักไม่ค่อยมีตัวชนสักเท่าไหร่นะตัวชนเราก็ค่อนข้างแอบเปราะบางเหมือนกันโดนกับปะคริหายอยู่นะแต่ของเรามี2คริไงดับเบิลครินะครับผมมีทั้งกับปะมีทั้งคิโครุช่วยเสริมกันแล้วก็ยอมไม่ได้ยืนเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหเห็นได้ชัดว่าหายเร็วมากนะอาจจะเป็นเครื่องสุดท้ายจากคิโครุนะเรามองไม่เห็นนะเมื่อกี้ไม่ได้หันไปมองข้างหลังนะแต่ว่าหายเร็วมากนะครับผมโอ้โหใช้ได้เลยสุดยอดครับผมและชนะไปทันทีกับปะเราแค่ไฮเปอร์แม็กเท่านั้นเองด้วยนะครับไหนลองดูอีกสักหนึ่งทีมที่อันนี้น่าจะตึงมากขึ้นนะครับโอ้โหกับปะก็ใส่เกียร์มาเต็มเม็ดเต็มหน่วย
นะลองลุยกันดูเลยดีกว่าครับผมอีกสักหนึ่งตาเพื่อความชัดเจนของงานใช้งานคิโครุไปเราสังเกตคิโครุบ้างนะครับผมตานี้เมื่อกี้มัวแต่มองฝ่ายตรงข้ามนะโอเคบัฟหน้าป้อมไปเรียบร้อยครับคิโครุกับปะก็จะตีคริหมู่ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะยังไงดีครับผมกองหน้าหายวาบหมดเลยนะครับแม้แต่เจ้าคาฟก้าก็ยังแตกนะครับร่างไฮเปอร์ยืนไม่อยู่ครับยอฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้ยืนครับผมโอ้โหคิโครุทางคริคู่กับปะนี่มันสุดจริงๆนะก็เหมือนจะเด่นทางคริมากกว่าทางสกิลซะอีกนะครับผมขวาสับไปมันก็แรงแหละนะครับแต่ว่าเหมือนจะยังปิดดาเมจไม่ลงต้องมีตัวอื่นมาเสริมสักที2ทีนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับจากการที่เราใส่จอรักษาให้มันด้วยมันก็เลยดาเมจแอบแรงนิดนึงแป๊บเดียวจบเกมเลยสรุปการใช้งานเจ้าคิโครุในร่างที่สุดของเขานะครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่ามีจุดเด่นทางด้านของเรื่องดาเมจจริงครับไม่ว่าจะทางคริหรือทางสกิลก็ตามแต่เองเนาะเหมือนกับเจ้า power ตอนออกมาใหม่ๆเลยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าเจ้า power นี้นั้นเนี่ยอาจจะเน้นเทไปทางดาเมจสกิลมากกว่าเพราะว่าดีบัฟก็ดีมีปวดด้วยนั่นเองเนาะส่วนทางคริอาจจะเบาหน่อยเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นเนาะสัก 20-80 ละกันเนาะแต่ว่าคิโครุนี่คือ50-50 เลยก็ได้เพราะทางคริก็แรงใช้ย่อยนะครับเนื่องจากมีบัฟเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมครับผมมีพรสวรรค์ช่วยเสริมนะครับและยังมีคือสุดท้ายที่เวลาตายแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีกครับแป๊บเดียวร่วงหมดครับผมไม่ว่าตัวชนตัวไหนจะเจอมันก็ตามแต่ในขนาดแพ้ทั้งท่ายังดอก2ดอกร่วงได้เลยถ้าไม่มีบัฟอมตะมากันเอาไว้เนาะเสียดายจุดนี้ครับที่คิโครุไม่มีความสามารถเหมือนกับเจ้ากัปปะก็คือเจาะโล่ป้องกันถ้ามีเหมือนกันนี่ผมบอกเลยเทไปเล่นทางคริมันจะโหดกว่านี้มากเลยนะครับแต่ในเมื่อมันไม่มีแบบนี้ยังไงก็ยังคงต้องหวังพึ่งดาเมจทางสกิลที่2อยู่ดีแม้จะไม่มีดีบัฟหรือว่าปวดดีๆติดมาก็ตามทำให้ภาพรวมคิโครุนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งกว่ามาตรฐานนะครับเพียงแต่ว่ามันดูธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีเอกลักษณ์ในตัวอะไรเป็นพิเศษเนาะใครจะปั้นก็ยังใช้ได้ดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่าปั้นมาแล้วอาจจะมีโอกาสหลุดทีมได้เสมอต้องยอมรับตรงจุดนี้ด้วยเนาะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ได้ชอบจากใจจริงเลยนะอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ากบ9 ดาวสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าถามผมว่าจะเป็นต้องเปิดตามล่าหาไหมนะถ้าเป็น ID ที่เล่นมานานแล้วมีตัวให้เลือกเยอะทีมเต็ม10ตัวแล้วเนี่ยนะไม่มีความจำเป็นต้องเปิดคิโครุครับยกเว้นแต่ว่าคุณอยากเอามาสะสมให้ครบโคลาโบหรือว่าให้ได้ครบคู่เทพก็อีกเรื่องนึงนั่นเองเนาะเพราะว่าตัวมันโอกาสติดเมตาค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนั่นเองเนาะแม้จะในอนาคตก็ตามแต่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ID สร้างใหม่ยังมีตัวเล่นไม่เยอะหรือว่า ID ที่เล่นมาสักพักแล้วทีมยังไม่เต็ม10ตัวนะผมบอกได้เลยว่าคิโครุเป็น1ตัวที่ช่วยทีมของคุณสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเก่งกว่ามาตรฐานพอสมควรเลยนั่นเองเพียงแต่ว่าที่มันไม่ติดเมตาเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษเลยความน่าสนใจในการเอามาติดในทีมระยะยาวก็เลยไม่ค่อยมีนั่นเองนะครับแนะนำว่าใช้ร่างไฮเปอร์แม็กก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละครับยกเว้นคุณชอบจริงๆเนาะหรือว่าคุณมีกบเหลือมากเพียงพออยากจะยัดคิโครุเต็มที่ได้เลยครับผมเพราะว่ามันก็เห็นความเก่งกันในคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแมคโครนอตกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย